อยากไปบาร์มึงนะเว้ยอยากลองมาชิมดิ้งดูอ่ะบาร์ไม่ใช่สถานที่เว้ยบาร์มันคือบาร์เทนเดอร์บาร์เทนเดอร์คือศิลปินคนหนึ่งนะเหล้าแต่ละแก้วคืองานศิลปะ This one called the Big Apple เวลาเราไปบาร์เรากินเหล้าหนึ่งแก้วมันไม่ใช่แค่การกินเหล้าอ่ะมันเป็นการดื่มเหล้าพร้อมสตอรี่และประสบการณ์ที่บาร์เทนเดอร์เขาอยากแชร์เอาคุณนี่เป็นการแดกเหล้าครั้งสุดท้ายของกูมึงห้ามทำให้กูผิดหวังนะเว้ยค็อกเทลที่เห็นในหนังนะฮะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างผมกับคุณหนึ่งนะฮะเป็นบาร์เทนเดอร์ที่ได้รางวัลระดับโลกมามากมายโดยที่ผ่านการตีความคาแรคเตอร์แฟนเก่าคืออย่างอลิสแดนเนี่ยคุณต้องใช้แท่งซินนามอนในการคนส่วนผสมจับมันแดนเข้าด้วยกันก่อนมันไม่ได้เน้นความเมามันเน้นความสดชื่นความกระปรี้กระเปร่าของตัวอลิสคนที่เจอตัวอลิสอะตอนแรกจะรู้เลยว่าเขาเป็นคนซ่ามันก็เหมือนเครื่องดื่มอันนี้เลยค่ะแต่ว่าในเวลาเดียวกัน after taste มันขมซึ่งก็เหมือนความสัมพันธ์ของอูดแล้วก็ตัวอลิสหนูนาเทียสหนูนาเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างคลาสซี่เป็นแบบผู้หญิงที่มีความฝันแล้วก็ทำตามความฝันก็เลยมาสู่ที่อะไรที่มันจะรู้สึกแบบสปาร์เกิลมากที่สุดนั่นคือแชมเปญแล้วใช้น้ำตาลก้อนแล้วเราก็จะหยดที่มันขมๆอ่ะได้ดื่มแล้วก็ติดขมนิดนึงอาจจะด้วยชีวิตอุปสรรคที่ผ่านมาเพราะมีหยดน้ำตาของหนูนาอยู่เลยทำให้ซึ้งมาก After the rain มันมีความสดชื่นเคยเป็นไหมเวลาหลังฝนตกอ่ะเราจะชอบได้กลิ่นเขียวๆอ่ะซึ่งตัวโรสแมรี่อ่ะมันตอบโจทย์สิ่งนี้มันได้ฟิลหรือว่ามันเพิ่งฝนตกเสร็จนะเรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือแบบนิยามแฟนเก่าของอู๊ดกับรุ้งแล้วถามว่าอยากกลับไปดื่มมันอีกไหมเราไม่ชอบความขมที่มันติดค้างอยู่อ่ะพัทยาซาวเวอร์ก็จะพัฒนามาจากนิวยอร์กซาวเวอร์รสชาติคิดค้นโดยบาร์เทนเดอร์มืออาชีพที่เขามาช่วยเราคิดค้นสูตรดริงค์แล้วก็เขาก็ทวิสต์ดริงค์นี้มาจากตัวสูตรคลาสสิกอะฮะคือเขาใส่น้ำมะพร้าวลงไปด้วยกินง่ายมันเป็นการผสมผสานมันมีความหวานเปรี้ยวขมนัวกันอยู่อะสำหรับหนังเรื่องนี้ผมว่านี่คือค็อกเทลที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างมันชัดเจนมากว่าสำหรับบอสพิมเป็นแฟนเก่าที่แบบไม่มีวันลืมได้อะสุดท้ายหวังว่าค็อกเทลของคาแรคเตอร์ที่กล่าวมาทั้งหมดเมื่อกี้จะเป็นโอกาสให้คนดูได้ลองกลับไปทบทวนทุกความสัมพันธ์ที่เรามีในชีวิตได้ย้อนกลับไปคิดเกี่ยวกับมันแล้วดูว่าก่อนที่แก้วเหล้าแก้วสุดท้ายจะหมดลงเนี่ยเราอยากใช้เวลาในการกินเหล้ากับใครบ้างและถ้ายังมีโอกาสอาจจะอยากกลับไปทำมันหรือเปล่าเอาจริงเว้ยความสัมพันธ์มันก็เหมือนแดกเหล้าเนี่ยมึงปล่อยไหลมากวันหนึ่งมึงก็จะเมาเป็นหมาเว้ยดูอย่างกูกูไม่เคยเมาอ่ะมึงแน่ใจนะว่ามึงไม่เคยเมาWe are the years go. We are the stories unfold.